ของบล็อกเราจะสร้างกลุ่มแล้วเอากลุ่มไปใส่ยูเซอร์เราจะปกติเราจะบอกว่ายูเซอร์คนนี้มีสิทธิ์บริหารเครื่องไหนแต่ว่าการกำหนดเราจะไปที่เครื่องแล้วเราจะกำหนดว่าเครื่องเนี้ยใครมีสิทธิ์บริหารอะไรยังไงบ้างครับดังนั้นเดี๋ยวตอนดูยูเซอร์ครับดูกลุ่มดูวีเอ็มครับรู้สึกแบบแปลกๆไม่คุ้นเคยใช่ไหมพวกที่เรายูเซอร์โดยศูนย์กลางเราทุกอย่างใส่ไปแต่ว่าตัวบล็อกไม่ได้เป็นอย่างนั้นเรามาดูกันครับตัวบล็อกเองยูเซอร์เนี่ยสามารถมาจาก3แหล่งได้คร่าวๆนะครับก็คือ1มาจากในรูปแผ่นก็คือตัวยูเซอร์ที่อยู่ในเครื่อง Linux Debian เองครับเราสามารถเอายูเซอร์ตรงนั้นมาใช้ก็ได้หรือเราจะเอาตัวยูเซอร์ของตัวบล็อกเองก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามีexternal อย่างพวก Active Directory เราก็สามารถที่จะทำ Single Sign On ก็คือเอา user จาก Active Directory มาแล้วก็กำหนดสิทธิ์ดังนั้น user ที่เขาล็อกอินเนี่ยเขาก็ใช้ user เดียวถ้าเกิดเดียวกับที่เขาใช้กับ Windows ได้หลักนะครับเดี๋ยวเราจะดูวิธีการระบุตัวตนการระบุตัวตนเนี่ยก็ทำได้3แบบการกำหนดก็คือจะอ้างอิงเป็นตัว user ก็ได้นะครับอ้างอิงเป็นโทเค็นก็ได้อ้างอิงเป็นกลุ่มก็ได้ user ผมว่าต้องคุ้นเคยแหละงาน user ก็คุ้นเคยก็คือ1 user ทำอะไรได้บ้างเราสร้าง user มารูปก็เหมือนกันครับว่าเราก็สร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วเราให้สิทธิ์กับกลุ่มนี้แล้วถ้าเกิด user คนไหนอยู่ในกลุ่มนั้นเขาก็จะมีสิทธิ์นั้นตามไปด้วยนะครับตัวโทเค็นนี่กับเปลี่ยนแตกต่างกันสมมติว่าเราเขียนซอฟต์แวร์หรือเรามีซอฟต์แวร์ที่เข้ามาในระบบที่เป็น API นะครับการใส่ user password เป็นเรื่องลำบากดังนั้นส่วนใหญ่ระบบที่เป็น API เขาจะใช้โทเค็นแต่ที่เป็นเบอร์ตัวเลขแล้วไม่ใช้โทเค็นตัวนี้อ้างอิงเนี่ยก็จะมีค่ากับ user ตรงนั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะสร้างโทเค็นอ้างอิงตัว user นะครับแล้วเราไปใส่ตัว API เชื่อมเข้ามาในระบบได้ตอนนี้เราสร้างตัว user แล้วเราก็จะไปสร้างโรจริงๆไม่ต้องสร้างโรครับมันมีโรเป็นรูปให้เราก็จะสามารถสร้างโรได้ว่ากำหนดได้ว่าuser คนนี้สามารถทำอะไรกับเครื่องไหนได้บ้างทำในระดับโหนดทั้งโหนดทำในระดับ VM แค่ตัวเดียวครับแต่ก็อีกเช่นกันครับสมมติว่าเรามีกลุ่ม VM แยกเป็นกลุ่ม VM กลุ่มนี้3 เครื่อง VM กลุ่มนั้น5 เครื่องคนนี้มีสิทธิ์ดำเนินการ VM ตรงนี้อีกคนนึงดำเนินการ5 เครื่องนู้นถ้าต้องมากำหนดเป็นเครื่องกับ user ทีละคนก็คงลำบากนะครับ user มีอย่างอีกรูปดังนั้น role เองก็จะมีกลุ่มจะเป็นตัวที่เราจะเอาเครื่องเอาทรัพยากรต่างๆใส่เข้าไปในกลุ่มแล้วเราก็กำหนดว่าตัวกลุ่มนี้หรือ user นี้สามารถทำอะไรกับกลุ่มนี้ได้บ้างนะครับดังนั้นกลุ่มก็คือการทรัพยากรในกลุ่มนะครับเราก็จะช่วยเราบริหารง่ายขึ้นสรุป user เป็นคนเดียวถ้าเราต้องการกำหนดที่กำหนดคนเดียวเราก็กำหนดเป็นกลุ่มขึ้นมานะครับแล้วเราก็เอากลุ่มนี้ไปใส่ user ตรงไหนพอ user ตรงนั้นอยู่ในกลุ่มไหนเขาจะมีสิทธิ์ตามที่เรากำหนดให้กับกลุ่มเช่นเดียวกันครับโรก็คือทรัพยากรเป็นตัวเป็นชิ้นๆแต่ถ้าเกิดเรามีทรัพยากรที่เป็นกลุ่มถ้าหลายชิ้นแทนที่เรามากำหนดทีละชิ้นแล้วก็เอาใส่ลงในกลุ่มก่อนแล้วเราก็ค่อยกำหนดสิทธิ์เขามีสิทธิ์ในกลุ่มนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างสิทธิ์กันครับขอไปที่หน้าจอโอเคหน้าจออันนี้เราก็มีโอเคเดี๋ยวเราไปที่โหนด 1เลยดีกว่าครับเพราะเราจะพูดถึงพอไปที่ Data Center ครับเราจะไปที่ตัวมันตรงนี้มันจะมี User เราสามารถมาที่ User ตอนนี้ User จะเห็นว่ามี User 1 คนนะครับเป็นแถบก็คือเป็น User สมมติว่าเรามี User คนหนึ่งที่ต้องการสร้างขึ้นมาแล้วให้เขามีสิทธิ์แค่แบ็กอัพเครื่อง VM ได้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนฮาร์ดแวร์คอนฟิก VM ได้เราก็ลงไปที่เมนูแอดสร้าง user ขึ้นมาสักคนหนึ่งพร้อมพาสเวิร์ด
ครับตัว X type อันนี้มีเอาไว้เราสามารถกำหนดได้นะครับอย่างเช่นสมมติที่นี้ผมทำงานกับเอาซอร์สต้องเข้ามาทำงานแต่ว่าถ้าหลังจากอาทิตย์นี้เพื่อความแน่ใจว่าถ้าเปิดนี้จะใช้ไม่ได้เราก็สามารถกำหนด X type ได้ว่าแบบเขาเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงแค่วันอาทิตย์หน้านะถัดจากวันอาทิตย์หน้าก็ให้เราดูไม่สามารถใช้งานได้ก็สามารถกำหนดได้ที่ตัว X type ตัวกรุ๊ปเนี่ยอย่างที่บอกครับเดี๋ยวเราจะไปตรงก่อนเพราะเราต้องไปสร้างกรุ๊ปแล้วเอากรุ๊ปมาใส่ user นะครับเอา user ไปใส่กรุ๊ปคือคอนเซ็ปต์มันก็แบบนี้โอเคหลังจากเราสร้าง user name สร้างมีพาสเวิร์ดนะครับเป็นเลือกตัวรีนี่ไหนครับเลือกตัวนี้ไหนครับให้เลือกเป็นของครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเลือกเป็น Linux เขาก็จะไปหรือว่าจะไปทำคอมเมนต์ในสารเป็น Linux พอเราเลือกอันนี้เราเป็น user ของตัวเองครับไม่ต้องมีเอทายครับแล้วก็พอเรามี user แล้วนะครับถ้าเราอยากรู้ว่า user มีสิ่งอะไรบ้างก็ให้เราไปเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัว user ครับแล้วไปกดตรง permission ครับจะเห็นว่า user ตรงนี้ตอนนี้ไม่มีสิ่งอะไรครับแล้วลองทำแบบนี้กันอย่างรู้ดูเราก็จะเจอว่าเขาทำได้ข้างขวากับแบบเดียวก็เป็น yes หมดเลยครับจะเห็นว่าทรัพยากรอันนี้จะเป็นตัวระบบโดยรวมนะครับถ้าเลื่อนลงมาเราจะเจอเป็นทรัพยากรแบ่งเป็นย่อยๆเลยครับเช่นโหนดจะมีโหนด100โหนดย่อยลงมาครับมีสตอเรจมีอะไรซึ่งเนี่ยตอนนี้ของเขาเป็น yes หมดเลยโอเคเราปิดไว้แล้วแต่สมมติว่าเราต้องการให้เขาสามารถที่จะเข้ามาไมเกรตระบบหรือแบ็กอัพระบบเครื่องตัว100นี้ได้เราก็อย่างที่บอกครับของเขาคอนเซ็ปต์จะไม่ได้เอาไปที่ยูเซอร์แล้วเอาสิ่งไปใส่ยูเซอร์ครับเราจะไปที่ทรัพยากรแล้วเอายูเซอร์ไปใส่ทรัพยากรเช่นอยากให้เขาไม่เน้นตัว VM เบอร์100เราจะไปที่ VM เบอร์ครับก็กด permission ครับล่างสุดก็กด add เพราะว่าแล้วเราถามว่าจะให้สิทธิ์กับตัวกรุ๊ปหรือตัวยูเซอร์เราก็ให้สิทธิ์ยูเซอร์การเลือกยูเซอร์ครับตอนนี้เราก็เลือกตัวยูเซอร์เลยครับที่3ครับจากนั้นเราก็มาเลือกโรถ้าเราลง access ก็คือคนนี้เข้ามาไม่ได้นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็น administrator ก็คือทำทุกอย่างเลยแต่การทุกอย่างจะอยู่ของที่ตรง VM ตัวนี้นะครับแล้วถ้าเลื่อนลงมาก็จะมี PVE admin เลื่อนมาอีกครับมันจะมีเป็น user เลยครับอย่างข้างบนVM user นี่ครับ VM user ครับเอาให้ระดับ user ครับกดแอดตอนนี้ user คนนี้ก็สามารถที่จะจัดการตรงนี้ได้แล้ว แต่ว่าลองกลับไปที่ตัว Data Center แล้วเป็น user แล้วดูสิกลับไปแล้วเป็น user แล้วดู permission กดเครื่องหมายบวกก็จะเห็นว่าสิ่งของเขาเนี่ยจะถ่ายทอดมาให้ตัว VM 100แล้วเขาก็ทำได้แค่ audit ทำได้แค่ backup ทำได้แค่คอนโซลทำได้แค่ power management นี้ก็คือเปิดเครื่องปิดเครื่องเขาจะไม่สามารถเข้าไปแก้ตัว user name ครับเปิดแก้ในเครื่องได้เดี๋ยวฝากโอ้ลองออกจากข้างบนตรงนี้แล้วลองล็อกอินครับลองดูครับจะมีตรงนี้ไปที่ฮาร์ดแวร์อยู่แล้วไปที่ฮาร์ดแวร์ของเครื่องเพราะว่า user คนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแก้ไขฮาร์ดแวร์แต่เนี่ยลองแก้ไม่ได้ครับแต่ว่า
ซีก็คือเป็นการใช้งานหมายถึงว่ากำหนดว่าให้บูตเพราะว่ายูเซอร์คนนี้สามารถเปิดได้เปิดมีโค้ดเมนเนี่ยสามารถเปิดได้สามารถสั่งการได้นั้นก็สามารถเปลี่ยนตัว CD ROM เป็น ISO นู้น ISO นี้แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะลงตอนนี้ลองกลับไปเป็นรูทเหมือนเดิมครับถ้าการไปบริหารยูเซอร์เป็นคนๆกับอาจจะลำบากเราก็จะไปเป็นรูทที่เราล็อกไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นของเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอันนี้ให้เป็นรูทเอางี้เราลองไปสร้างรูทดูครับผมตั้งสูตรดูดีสร้างรูทอาจจะแบบจูเนียร์นะครับ JUNIO เป็นแค่นี้เองครับเราเห็นว่ามันไม่มีอะไรให้เราแก้ไขเพราะว่าการใส่ตัวรูปเราไม่ได้เอา user ใส่รูปแต่เราเอารูปไปใส่ user ดังนั้นเรากลับไปที่ตัว user เราต้องคลิกตัว user ขึ้นมาครับแล้วก็เลือกรูปพอเสร็จก็อาจจะดูแปลกคราวนี้พอเขาอยู่ในกลุ่มปุ๊บแน่นอนครับว่าอะไรที่เรากำหนดอย่างเมื่อกี้ที่เรากำหนด10เรากำหนดให้ user ใช่ไหมครับถ้าเราตอนนี้เรากำหนด10ถ้า user คนไหนอยู่ในกลุ่มก็จะได้10นั้นไปที่นี้ก็จะบริหารจัดการได้ง่ายกว่าโอเคได้เลยคราวนี้ถ้าสมมติว่าเราเขียนโปรแกรมแล้วโปรแกรมนั้นมีการคุย API กับตัวพอมอสแล้วเราอยากได้คีย์สำหรับ user ตรงนั้นเพราะว่าโปรแกรมบางตัวเราไม่ได้อยากให้โปรแกรมนั้นมีสิทธิ์เป็นโปรแกรมตัวนี้ทำกับ VM ตัวนี้ดังนั้นเราก็จะสร้างสิทธิ์ขึ้นมาให้กับตัวนั้นเราไปที่ตัว API เรากดแอดแล้วเราก็เลือก user ขึ้นมาหนึ่งคนถ้าเกิดในดีพิมพ์อะไรมั่วๆไปก็ได้ครับจะไปสร้าง generate เลขตัวสอบ32ไว้แล้วก็ได้พิมพ์มั่วไปเลยโอเคพอเราพิมพ์เสร็จแล้วเรากดแอดสามารถตั้งอีกใครได้นะครับก็จะเห็นว่าเขาสร้างซีเคร็ตขึ้นมาเหมือนกับที่เราไป Google ไป Cloudflare ไปอะไรที่เขาจะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็คอนเทนต์เนี้ยไปใช้กับตัว API เมื่อคนติดต่อเข้ามาที่คอนเทนต์นี้ก็จะมีค่ากับ user คนนี้ล็อกอินเข้ามานี่เป็นตัวสร้างคอนเทนต์เอาไว้ใช้ API ตามนั้นเลยที่นะครับ copy เราไปใช้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดมันจะดับเบิลคลิกไปแล้วดูอีกรอบไม่ได้ลองดับเบิลคลิกดูครับน่าจะไม่มีมันจะไม่มีสิ่งเห็นแค่นั้นสร้างรอบเดียวถ้าจำไม่ได้จดไว้ต้องการอีกต้องทำลายสร้างเป็นเรื่องความปลอดภัยต่อไปเราไปดูที่ตัวคูกันครับที่เมนูคูอยู่ตรงนี้อย่างที่เมื่อกี้เราเห็นกันว่าสมมติว่าผมมี VM อยู่20ตัวผมอยากให้user คนที่1เนี่ยดูแล VM เครื่องที่1ถึงเครื่องที่5ได้ก็จะเห็นว่ามันไม่สะดวกเลยครับที่เราจะต้องไปที่เครื่องโหลดVM ตัวที่1 2 3 4แล้วก็โหลดสิทธิ์กับ user อันนี้ที่เราส่งเราก็จะไปที่คูครับเราก็จะสร้างเก็บคูครับเราก็สร้างชื่อคูขึ้นมาเลยพอเราสร้างคูเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาทรัพยากรใส่เข้าไปในคูที่เราจะเอา VM ใส่เข้าไปในคูนะครับแล้วเรากำหนดว่าuser คนนี้มีสิทธิ์เข้ามาในการคูตัวนี้มันก็จะทำให้เวลาเราให้สิทธิ์คูนี้กับ user เนี่ยก็จะพูดถึงเครื่อง5เครื่องนี้ก็มีเป็นที่โรอันนี้โรมาตรฐานที่มานะครับเราสามารถใช้ของเขาเลยได้หรือจะ create ขึ้นมาใหม่
ก็ได้โอเคคราวนี้เราลองไปที่ตัวโหมดหนึ่งเราเข้าไปเองเราไปที่ permission แอดอันนี้ไม่ใช่ขอไปตัดกลับไปที่ตัวหลักฟิลเตอร์ประมาณที่ปูอยู่รอบประมาณที่เรียงตรงนี้วินฟินของอยู่นี่ครับปูเวลาสร้างมันจะได้แท็กมาอันนี้ตัวแท็กแต่ถ้าได้แท็กเราจะเจอว่าเราสามารถใส่ว่าใครเป็นอุปกรณ์ตัวไหนเป็นของปูนี้ได้บ้างผมจะถือครับมันจะมีไปที่ตัว member เราสามารถที่จะบอกได้ว่าเราจะเอา virtual machine เช่น VM100ลงไปที่ virtual machine ถ้าเรามีหลายเครื่องเราสามารถติดได้ว่ามีเครื่องไหนบ้างที่เราต้องการให้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็ไปกดแอดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัวนี้เราก็ใส่ตัว user เข้ามาในกลุ่มเรากำหนดสิทธิ์เขาให้เขาเป็นใครก็จะสามารถที่จะบริหารเป็นได้เลยเขียนโลเป็นโลได้โลเขียนพอดแค่ได้ครับเป็นที่ได้ครับอ่าเราก็สามารถเขาเป็นใครก็ได้อะไรเงี้ยครับเป็น user เป็น administrator หมดเลยก็ได้เอ้ยเห็นความแตกต่าง
หลักๆก็อย่างที่บอกครับส่วนใหญ่จะใช้ในการกำจัดสิ่งมากกว่าครับว่าให้คนนี้ดูแลมีอย่างนี้นี้ดูแลมีอย่างนี้ก็ที่ทำเลยก็คือโมเนียเขาสามารถจะสตาร์ทเครื่องได้สตาร์ทเครื่องได้แบ็กอัพเครื่องได้ประมาณเกิดเราต้องการสร้างยูเซอร์คนหนึ่งที่มีสิ่งทุกอย่างครับก็เลือกเอกอันโดสูตรอันนี้ตอนที่เราลองถามว่ามันมีสิ่งลงไปที่ตัวยูเซอร์ได้ครับไปที่ตัว Data Center ครับลองสร้างยูเซอร์ที่ตรงไหนตอนที่เราสร้างโรครับมันจะให้เราเลือกครับเราก็เลือกตัว Administrator เนี่ยก็เป็นการดีไม่ต้องไปใช้แอคเคาท์ดูก็ไปที่ทรัพยากรเอาไปที่โรก็ได้ครับต้องไปไงโรเราก็เลือกตอนที่แอร์ครับมันไม่ตรงกับตรงนี้ตัวหัวเราตอนที่เราแอร์นะครับเราแค่เลือกเราเลือกยูเซอร์ตรงนี้เราเลือกอันแรกเราไม่ต้องยูเซอร์คนนี้ก็จะกลายเป็นเราว่าไม่ต้องใช้รูทก็ได้เราแยกที่เป็นมีตัวเรียนซึ่งเป็นตัวถามว่าคำถามคือรู้ว่าเราสร้างเนี่ยแต่ละหน่วยตัว100นี่ก็100มันเป็นไปไม่ได้ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกนะกฎในการจอยคัสเตอร์คือคัสเตอร์ที่เอามาจอยจะต้องเป็นของต่าง อ๋อโอเคแล้วตอนที่ทำเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องดีไซน์ที่บ้านทั้งหมดก็เป็นโหนกเปล่าใช่ก็จริงถ้าเกิดมันไม่เป็นโหนกเปล่ามันก็มีวิธีอยู่ครับก็คือเราก็แบ็กอัพมันต้องแบ็กอัพออกไปก่อนแล้วพอแบ็กอัพเสร็จเราก็ไปรีสโตร์เข้าที่เครื่องอย่างแล้วเราก็ค่อยเอาอันนั้นเป็นโหนกเปล่าเพราะว่านี่แหละครับไฟเบอร์ที่เป็นตัวกันเนี่ยมันถึงให้เอาโหนกเปล่าแต่เบอร์พวกนี้จริงๆสามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนได้อ่าไม่เดี๋ยวลองดูก็ได้เดี๋ยวภาพดูนี้หน้าจอของโอ้ฝากคุณโอ้ไปที่โหนดหนึ่งทีครับแล้วก็เชลแล้วไป CD เข้าไปใน EPC TVE ก็ TVE ก็ QEN ดูแล้วครับแล้ว LS จะเห็นว่ามีไฟล์ชื่อว่า100คอมไอ้เนี่ยครับ VM วินเดี๋ยวในสไลด์วันนี้จะมีพูดด้วยเพราะเราจะพูดถึงเรื่องไมเกรดเดี๋ยวเอาให้ดู
จริงๆแล้วVM ที่เราใช้อยู่ไม่ว่าเป็น ESXi หรือเป็น Hotmod หรือเป็นระบบอะไรก็ตามครับจริงๆแล้วตัวเครื่องมันไม่ได้เป็นอะไรเลยมันเป็นเทคไฟล์ที่แล้วถ้าเกิดเราเปิดเทคไฟล์นี้ขึ้นมาลองใช้ภาษาไทยมีเวกเตอร์อะไรนะครับก็ดูที่หน้าจอมันก็จะบอกเลยว่าตัวเครื่องตัวนี้ไบออสเป็นอะไรอันนี้ไบออสเป็น C ไบออสนะครับแล้วฮาร์ดดิสก์เนี่ยบูตออเดอร์ยังไงตัวเครื่องนี้ใช้เครื่องแมชชีนตัวไหนดังนั้นเราจะเห็นว่าที่เรากำหนดไว้ภาษาได้เครื่อง VM มาหนึ่งเครื่องจริงๆแล้วมันเป็นแค่เทคไฟล์ว่าให้จองทรัพยากรอะไรบ้างของ ESXi ที่เหมือนกันครับจะมีของส่วนก็คือส่วนของฮาร์ดดิสก์นี่เองที่มันก็เหมือนกันครับเอางี้ถ้ามองเทคไฟล์นั้นก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่บอกว่าเครื่องนี้สเปคยังไงมีแรมอยู่เท่าไหร่ CPU เป็นอะไรส่วนตัวที่เป็นจริงๆก็คือตัวฮาร์ดดิสก์ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็เหมือนฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในเครื่องฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในเครื่องดังนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนครับเราสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้โดยตรงนะครับแล้วเราจะเห็นว่าตัว VM ในตัว ID ที่เราเป็นเบอร์100 200จริงๆแล้วมันก็แค่ชื่อไฟล์ดังนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนอันนี้เป็นเทคนิคที่แบบหลังจากเราใช้งานไปพักหนึ่งมาเปลี่ยนอีกเบอร์เนี่ยเราไม่ได้จัดสรรดีมันมั่วพอมันมั่วปุ๊บเราก็เลยสามารถมาเปลี่ยนได้ครับอันแรกเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นี้สมมติผมจะเปลี่ยนเป็น100เนี่ยให้เป็น1,000ตอนนี้สมมติเบอร์เราเป็น100เรากดมันจัดไม่ได้เรากลายเป็นแบบ1,200เราก็อันแรกเรามาใช้สั่ง rename ไฟล์ CONF เนี่ยให้เป็น1,000แล้วจะสังเกตว่าในไฟล์นี้ครับมันจะลิงก์ไปที่ไฟล์ฮาร์ดดิสก์ชื่อว่า VM 100ตรงนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราก็ต้องมาเข้าไปที่ตัวใช้นาโนครับไปแก้เนี่ยจาก100ให้เป็น1,000สุดท้ายเราจะเข้าไปรีเนมเจ้าไฟล์ VM ตรงนี้ให้เป็น1,000เราจะได้กลายเป็นไฟล์1,000เดี๋ยวลองทำดูก็ได้ครับเราสแนปต่อไปนี่หรอกจะมีรูปครับเราจะทักสั่ง MV ครับ MV MV ก็คือ move ไฟล์ใช่ไหมครับแล้วเราก็ MV แต่ว่าเราไม่ move ใช่ไหมเราก็พิมพ์100ครับแล้วก็เราจะย้ายไปไหนเราไม่ย้ายไปไหนเราย้ายไปไหนเราก็ย้ายไปไหนต่อเปลี่ยนetc tbe emu แล้วก็เนี่ยนี่เพื่ออะไรครับเสร็จแล้วเห็นไหมครับมันขึ้น1,000ละที่ตัวเราแต่ว่าตอนนี้มันยังรันไม่ได้เพราะว่ามันยังอ้างอิงไปที่ตัวบิต VM ที่เป็น100นะครับเราก็จะใช้คำสั่งนาโนหรือมีอะไรก็ได้เรียกไฟล์เราเข้าไปที่ไฟล์ดิสนะครับแล้วเปลี่ยนจากเบอร์100เป็นเดิมไหมฮะมันเป็นไฟล์เนี่ยฮะนะครับผมดูไม่ผิดก็เปลี่ยนเป็นพอเปลี่ยนแล้วก็เซฟครับสุดท้ายคราวนี้ตัวไฟล์ image มันอยู่ในตัวข้อ ZFS ที่เป็นบล็อกนะครับดังนั้นเราจะใช้คำสั่ง ZFSเป็นวาร์ปแล้วก็รีเนมครับคราวนี้เว้นวรรคครับเราก็ต้องเรียกฐานที่จะเป็นเก็บข้อมูลนะครับเราจะชื่อว่า R คือ RTOL R แล้วก็ TOL แล้วก็ slash data
แล้วก็สแลชตามด้วยชื่อไฟล์เดิมนะที่เป็นเบอร์100ชื่อไฟล์เมื่อกี้เลยครับพอพิมพ์ชื่อไฟล์เก่าลงไปแล้วเว้นวรรคก็ตามด้วยชื่อไฟล์ใหม่ต้องมีแล้ว นี่ไม่ต้องเอาแค่ชื่อไฟล์นี่คือเลยลองดูชื่อไฟล์ครับว่าผมเนี่ย ดูว่า ไอ้ที่ไม่ได้ที่เราแก้ครับลองแทนขึ้นมาเลยอ๋อไม่ใช่ไฟล์นี้ครับเป็นชื่อไฟล์ที่มันอยู่ในไฟล์คือเดี๋ยวก่อนของโทษทีไม่ใช่ตัว CLNF คือนึกออกไหมครับว่าชื่อไฟล์ต้องเป็นชื่อไฟล์ที่เมื่อกี้มันอยู่ใน CONF อะที่เราไปแก้ไขว่าเป็น1 ต้องไปเรียกชื่อไฟล์ขึ้นมาดูอะครับแคปไฟล์นี้ขึ้นมาก็ได้ครับนาโนก็ได้ครับเนี่ยฮะเราต้องชื่อคือตัวนี้ฮะ VM ขีดถ้าชื่อเดิมของมันใช่ไหมครับ VM ขีด100ขีดดิฟขีด0นะครับมีเอ็นมือ คูฮะ R แล้วก็ P มันโอแอลก็ขอโทษใส่ได้โทรมาเพื่อมาโอเคก็ลองสมัคร VM ถ้าเราดูอันนี้ครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว VM นะครับถ้าเราอยากจะจัดการมันง่ายอะครับตัวพ่อผมชอบที่ ENXI อ่ะถ้าเราไม่ใช่ V ไม่ใช่อะไรนะวิธีการที่ทำมันยากมากแล้วถ้าเราเป็น export OVA นะครับโอ้ผมเคย export ลูกค้าที่เขาใช้เวอร์ชันฟรีคือเขาใช้เป็นอีเมลและเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ขนาดประมาณสัก1 TBกว่าถ้าใช้ V มันไม่กี่ชั่วโมงเสร็จ export เป็น OVA มันขึ้นมาอีก8 วันเสร็จคือมันไม่ไหวแต่ว่าอันนี้ถ้าเราเห็นใช่ไหมครับเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นไฟล์มันเป็นอะไรที่แบบเราสามารถดึงออกมาได้ถ้าเราจะเอาข้อมูลเนี่ยก็เป็นที่ ONF อ่ะแล้วก็เอาดิสเนี่ยดึงออกมาเก็บเอาไว้แล้วเราก็ไปที่ปลายทางเราสามารถแยกสายไปได้ มันง่ายกว่าเยอะเลยในการดูแลก็อันนี้เป็นเทคนิคที่ตอนหลังก็จะจัดระเบียบก็ได้หรือถ้าเกิดสมมติเราสร้างโหนดไปแล้วแล้วเกิดมีไอดีที่แบบเบอร์ซ้ำกันเราก็สามารถใช้เทคนิคเนี่ยเปลี่ยนทำแล้วก็เอาเข้าไปได้อย่างเงี้ยคุณโอ้ได้ไหมฮะเปลี่ยนเบอร์ไอดีแล้วมันรันขึ้นไหมครับ
ลองไม่ใช่สูตรอันนี้นะครับเขาชื่อไฟล์อะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะคืออย่างนี้ CONF เป็น VM ต้องการใช้ฮาร์ดดิสก์ที่ชื่อว่า VM ขีด1,000ขีดดิสขีดศูนย์ตอนเนี้ยไอเนี่ยของเดิมคือมันชื่อไฟล์100ถูกไหมครับเราจะไปเปลี่ยนไฟล์นี้ครับ VM ขีด100ขีดดิสขีดศูนย์ให้เป็น1,000ใช่ฮะคือเอาอย่างนี้สมมุตินะสมมติโอ้หรือกิ่งก็ได้ถ้าสมมติโอ้หรือกิ่งผมเป็น VM แล้วผมกำหนดว่าถ้าผมไปไหนผมต้องเอาพี่จีไปด้วยครับปรากฏว่าคุณเข้ามาในไฟล์ CONF ผมเปลี่ยนชื่อว่าจากเดิมผมต้องไม่เอาคนที่ชื่อ E ไปกับผมก็คือไปเปลี่ยนชื่อเป็นนกแต่ไฟล์บนฮาร์ดดิสก์ยังชื่อ E อยู่คุณเก็ตไหมฮะดังนั้นเราต้องไปรีเนมไฟล์ดิสอิมเมจอันเนี้ยให้สอดคล้องกับชื่อที่เราไปเปลี่ยนในตัว VM เราไม่ได้ไปรีเนมตัว VM ใช่ครับเป็นเหมือนแบบใส่เพื่อความชัวร์ใส่ RQ กับ Data Standard ข้างหน้าคือเหมือนกับอันนี้ครับแต่เปลี่ยนชื่อ R แล้วก็ PWOL แล้วลองจริงๆถ้าเราเข้าใจการทำงานของ VM ครับเราจะเห็นว่าตอนที่เราย้ายเครื่องเราจริงมันเหมือนกับถ้าเรามองไฟล์เทคไฟล์เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วไอ้ดิสก์เนี่ยมันก็เหมือนออนฮาร์ดดิสก์การที่เราย้ายไมเกรดนะครับก็คือแค่ที่โปรแกรมทำอัตโนมัติมันก็ไม่มีอะไรครับมันเข้าไปดูว่าของเก่าต้องการการแรงกี่อันต้องการ CPU เท่าไหร่ต้องการแรมเท่าไหร่แล้วมันก็ไปที่ตัวใหม่สร้างขึ้นมาซึ่งอันนี้จริงๆเราสามารถสร้างได้เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วเราก็ย้ายที่อิมเมจขึ้นมามันก็เหมือนกับว่าสมมติเรามีเครื่องเก่าอายุ15 ปีที่แล้วเราก็ย้ายฮาร์ดดิสก์มันไปไว้ใน VM ขึ้นมาการไมเกรตแค่นี้เลยประเด็นไม่ได้อยู่ที่การย้ายประเด็นอยู่ที่หลังจากเราย้ายมันอยู่ที่แปลงใหม่แล้วไดเวอร์ต่างๆเราจะจัดการมันยังไงให้มันรันขึ้นเดี๋ยวตอนนี้เที่ยงพอดีครับเดี๋ยวเราเบรกทานข้าวกันนะครับมาพบกันบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวเราต่อเอเอย